อกันคือเก่าครับกับทีมงานเต็มกระตาทีมงานเต็มกระตาวันนี้มีสมาชิกใหม่มาครับหาคนครับหาชีวิตนี่เสียตัวเก่าตัวเดิมครับจอดรถบ่ได้มื้อนี้มองหมานบออกซ้ำลุยครับยาวๆในโคกเที่ยงคืนจะมื้อนี้เที่ยงคืนครับ1G มันหมานเอ้ยแข็งแถวมื้อนี้ขี้ดินแข็งเอาบ่ออกมันสักบ่ได้แข็งดอกแรกครับอีกหนึ่งครับหนึ่งเล็กลุยครับลุยคนหลักยิงน้อยครับ2 อันน้อยใครหน่อยนี่บ่1G ครับสวยๆนี่มันหมานแล้ววิ่งอันหนึ่งน้อยนี่ยิงน้อยผสมกันไปพี่หลายอันตัวนี้หายากช่วงนี้ครับน้อยตัวน้อยครับมันนี่เห็ดบ่ออกทันคือครับมันนี่จีนเรื่องมันคนเจ็บหลายครับคนไต่ก็หลายลุยต่อครับลุยต่อพอได้ครับใส่วางปื้ดดอกง่ายจ้ะใส่เอาเป็นแบบเอาเนี่ยกินวันเลยหมดไม่ถามมันดิใส่ไปน้ำข้างเลยฮะต่อครับลุยต่อนี่ครับดอกนี้สวยสวยครับกูจะได้แต่ละอันครับเลยยากได้อันหนึ่งจีน้อย
จีหน่อยจะชมกันไป ได้บ่ว่ากำลังได้นี่ดอกเดียวนี่ใช่เบิ่งคืออยู่ตัวนี้เฮ้ย ใช่หน่อย มันแยกได้บ่มันนี่ บ่คือมือขึ้นนี่มันเป็นเรื่องมือขึ้นนี่เพราะมีการขี้ขาน ไม่ได้ขี้ข้านหรอกดิ นี่ก็บ่ตามมาของบ่มันของว่า ลุยครับลุยต่อมันนี่ออกบ่ดีเนาะเห็ดไข่แมงกินปื๊ดขาบักไงก็สิได้แต่เอาคือเก่าขามันอู้ดอกเขียวกลางงามเลยสีกือกินมันเร็วก็เถอะวะเพิ่นนี่กินดอกงามครับว่ะนี่หนึ่งกีเล็กๆพอดอกนี้ครับโอ้ยขึ้นว่าได้แตกโอ้งามอยู่แต่ว่าตะมุนรวมกันไปครับดอกนี้ครับเขียวบานน้อยๆเขียวครับโอ้เกือบเท่าใครอยู่มาเห็นก้อนครับลุยต่อพอดีซุปครับมันนี่พอดีซุปบ่หลายช่วงเช็คกระตาทีมงานครับเช็คอีกรอบ ได้เวลาเบิ่งกระตาแล้ว โอ้ไปซุปอยู่นี่ก็หลายอยู่เด้อไปเก็บโคกนั่นอีกบ่ไป2 บาทมั้งหันไปกี้อยู่ครับดอกบานนี่แม่ใส่เฮ้ยมันขึ้นอย่างใส่อยู่ครับ มันก็จะเห็นอยู่ได้บานใหญ่ๆตัวดี อันเพิ่นได้ลุยต่อครับโง่กลับคืนจีน้อยครับกำลังโพมันนี่ดอกนี่กำลังโพงามครับจีน้อยกำลังโพโอ้2 บานครับใช้บาน2 บานเยอะกันนะครับบานน้อยโอ้งามแต่นี่2 บานสวยๆคืออยู่ครับช่วงท้ายแล้วยืมกันไปครับคืออยู่บ้านไหนมาสิบ่ได้กับเป็นปนอยู่ลุยต่อครับลุยต่อนี่ครับเห็ดไข่2 อัน
ว่าหันได้2 บานจักนี่ตีมันไปครับไปเสียงแห้งเลยก็ช่วงท้ายแล้วครับตัวนี้ส่งท้ายช่วงท้ายนะครับอีกน้อยไอ้นี่งามครับงามโอ้ขาวง่ายเลยครับงามครับจะกลับบ้านแล้วครับออกจากโคกมาพอดีหมานอยู่ครับมันนี่หมานคือเก่าทรงท้ายครับทรงท้ายดอกบานน้อยๆครับเห็ดพ่อใหญ่มือนี่ครับแต่ก็คืออยู่ไม่ได้หลายคือเก่านะครับมันนี่นี่ดอกนึงครับ2 ดอก2 บานจังครับจังคนขับบ้านเหยียบเท่าครับเหยียบเท่ามันคือตัวนี้เริ่มติดตามรับชมกดไลค์กดซับตะไคร้ครับซับสไคร้เจอเห็ดตอนกลางคืนคือเก่าครับมันหมานทีมงานเต็มตาครับมื้อนี้กลับก่อนคือเก่าตี 3เดี๋ยวมีผลงานร่วมให้เมืองพรงามเสาครับถ้าตื่นทันถ้าเพิ่นบ่ไปขายก่อนเดี๋ยวลาไปก่อนครับนี่นะครับมื้อนี้ผลงานมันหมานคือเก่าครับเมืองผลงานรวมครับงามเสานี่ของผมครับ3 คนหลายถือว่าหลายอยู่นี่ของป้าครับงามข้างนอกดอกบานนะว่าเป็นยังได้หลายครับสีดอกบานกระเทิงของแม่มึงดีตื่นกัน โอ้ดีเอาดอกงามๆขึ้นหน่อยซึ้งๆนี่เห็ดแจงมันขามอันนี้เป็นขาตะกะเทียโคกอีกว่าออกว่าหลายก็หลายเดียวล่ะคนมันหลายกว่าเห็ดคนหลายโพดเนาะคนหลายกว่าเห็ดคนหลายกว่าเห็ดย่างไปให้ทุกเดี๋ยวนี้คลิปต่อไปครับผลงานตอนเช้าประมาณอยู่นี่3 คนก็ได้ขายเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันต่อครับคลิปหน้าติดตามกันต่อครับ